7 อย่างอ่ะที่วันนี้ข้าวต้มไม่มีไอ้กล้วยไม่สุกมันมีข้าวต้มมาบอกแป้งเดี๋ยวเอาดูกันก่อนแป๊บนึงนะเอาตัวนี้ก่อนไฟมันรออยู่เอาไปตู้เย็นมาเป็นไฟไหนทำไม่ทันก็ใส่ตู้เย็นพอไปทำหน้าก็หวานมากหน่อยโลนึงนะน้ำตาลโลมาอยู่ในเนี้ย7 ขีดมาอยู่ในนี้7 ขีดแล้วไปอยู่ในหน้าอีกอยู่ในนี้3 ขีดอยู่ในหน้า7 ขีดแป้งน้ำตาลแป้งโลเนี้ยตัวโลนึงมันอันเดียวได้แต่ทำไม่ได้เก็บหลังเพราะว่าไม่ได้ใช้ไอโดมอะขอสวัสดีค่ะจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านน้อยอันนี้ป้าบางออนนะคะนางบางออนขจรจันทร์ค่ะก็ทำขนมไทยแล้วก็ในกลุ่มของสมาชิกเขาก็มีหลากหลายอย่างของนางจัญญาเถาน้อยเขาก็ทำกะละแมกระยาศาสตร์ขนมเปียกปูนข้าวต้มมัดแล้วก็ของป้าก็มีข้าวตูขนมชั้นข้าวเหนียวหน้านวลอันนี้แล้วส่วนของป้าบังเอิญก็มีทองหยิบทองเดียวฝอยทองมะแกงแล้วก็มีของเอกก็มาส่งรวมกันที่ของป้าออนเป็นคนขายตลาดสี่แยกวัดยางแล้วก็เหมือนรับขายวันต่อวันค่ะเป็นรับไปทำเป็นขนมสดของคุณแม่บ้านเราทำเป็นขนมสดขายทำวันขายวันต่อวันไปก็หมดก็ขายดีอยู่ค่ะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรจังหวัดวัตถุดิบมาเสริมสนับสนุนให้กับของกลุ่มพวกเราก็ได้มาทำเพิ่มรายได้ต่อยอดกับของเราอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาอีก2-3 อย่างเพื่อว่าจะได้เพิ่มผลิตภัณฑ์ของเราให้มากขึ้นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราก็จะมีปังหน้าธัญพืชขนมเปี๊ยะถั่วทอดที่เราจะทำตัวใหม่ขึ้นมาค่ะยังในส่วนของตลาดที่เราขายนะคะก็ไม่มีผลกระทบอะไรครับเพราะว่าจากเดิมเราเป็นตลาดเล็กอ่ะเหมือนว่ามันก็ไม่เชิงตลาดนั่นแบบขายกันตรงหน้าถนนนี่ด้วยตลาดใหญ่เขาปิดมันก็เป็นผลได้จากของเราว่าเราก็เป็นผลไปได้เราขายดีขึ้นมันก็ทำให้เราไม่ได้กระทบอะไรมากมายเป็นแต่ว่าเรื่องว่าออกไปไหนไม่สะดวกไปไหนไม่ได้ก็ดูแลตัวเองเนี้ยที่ว่าเป็นผลกระทบแต่เรื่องการขายแต่ยังไม่กระทบค่ะของกลุ่มเราอะกำลังจะเปิดเป็นหน้าร้านเป็นขายเป็นประเภทของฝากอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลเขาย้อยค่ะโดยที่เราจะทำแบบให้จัดให้ดูดีเป็นหน้าร้านเนี่ยแต่อันนี้ถ้าผลิตก็คือตรงที่บ้านแต่ตรงนั้นจะเปิดเป็นขายของฝากเป็นพวกขนมมามั่งพวกงานเกี่ยวกับกลุ่มที่เราผลิตขึ้นมาเนี้ยมีวันด้วยอะตอนนั้นที่ขาย4 วันตอนนี้ขาย7 วันตลาดอื่นเขาปิดหมดของเราก็เลยดีไงตอนนั้นก็